ครเนี่ยมีแนวโน้มที่จะฝนตกจำนวนมากเลยนะครับในพื้นที่นะครับประกอบกับณขณะนี้นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราคาดการณ์ในเรื่องของฝนที่จะตกในพื้นที่นี้จำนวนเป็นวิธีการที่จะช่วยในเรื่องของการที่จะบรรเทาในเรื่องของปัญหาอุทกภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้มากในระดับหนึ่งเลยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือจากการที่เราติดตามกับทางการทำงานของทางสำนักงานเลขาธิการแม่น้ำโขงนะครับก็มีการประเมินนะครับว่าในช่วงประมาณสักกลางเดือนกรกฎาคมไปแล้วเดือนสิงหาคมเนี่ยแนวโน้มที่ปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงที่จะสูงล้นตลิ่งนะครับตั้งแต่จังหวัดหนองคายนครพนมมุกดาหารบึงกาฬเหล่านี้นะครับมีแนวโน้มที่จะอันนี้ก็หวานแหเนาะอันนี้ก็สิเป็นชาวบ้านเนาะเอาแหเอาสะดุ้งเนาะมาหว่านวิถีชีวิตบ้านเฮาท่านครับเอาอดเอามันยังสีแหงเนาะคนทำร้ายได้ว่าเราคือถามระดับน้ำในหนองหานณวันนี้นะครับก็อยู่ที่102%เศษๆนะครับถ้ามีฝนตกลงมาเนื่องจากอิทธิพลของพายุวิภาเราก็คาดว่าเราจะบริหารจัดการได้เพราะว่าจากประสบการณ์ไม่ส่งผลกระทบกระเทือนแต่อย่างใดจากการคาดการณ์เราก็คาดการณ์ว่าพายุสามารถรองรับน้ำได้อย่างเพียงพอครับครับได้ครับก็การบริหารจัดการน้ำในหนองหานนะครับของลำน้ำก่ำนะครับลำน้ำก่ำก็จะไหลลงแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมลำน้ำก่ำมีความยาวประมาณ123กิโลเมตรนะครับช่วงนี้จากปตร.สุรสวดีถึงปตร.หนองบึงจะเป็นช่วงที่มีความคดโค้งของลำน้ำมากที่สุดก็ทำให้การไหลของน้ำเป็นไปได้อย่างล่าช้าและประกอบกับตรงปตร.หนองบึงลักษณะเป็นคอคอดมีทั้งปตร.และมีฝายแนวทางของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำก็จะทำการเปิดปตร.ยกบานพ้นน้ำทั้งหมดและมีการตั้งเครื่องสูบน้ำบนสันฝายจำนวน17เครื่องและมีเครื่องผลักดันน้ำอีก7เครื่องนะครับเพื่อทำการผลักดันน้ำให้ผ่านปตร.หนองบึงลงไปที่ลำน้ำก่ำซึ่งก็จะสามารถผลักดันน้ำได้ประมาณ2 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันครับใช่ครับช่วงนี้ครับช่วงนี้คือความจุมันจะ